ดีค่ะชื่อมิวนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะสวัสดีค่ะชื่อมินนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะสวัสดีค่ะชื่อโบนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะจุ๊บจุ๊บมิ้นวันนี้เป็นวันหยุดอะเราไปเที่ยวกันดีไหมแล้วจะไปไหนดีล่ะก็ดีนะจะไปทะเลหรือภูเขาล่ะงั้นเราไปถามโบแล้วก็ชวนโบไปด้วยดีกว่าดีไหมดีสิโอเคเลยอ้าวสวัสดีจ้ะเพื่อนโอ้โบมาพอดีเลยสวัสดีจ้าโบสวัสดีเช่นกันจ้ะโบว่าแต่เมื่อกี้ซุบซิบอะไรกันอยู่หรออ๋อเรากำลังนึกกันอยู่นะว่าจะไปเที่ยวไหนดีใช่เรายังไม่แน่ใจเลยว่าจะไปทะเลหรือภูเขาก็เลยว่าจะไปบ้านเธอแล้วก็แวะไปถามด้วยว่าไงล่ะไปไหนดีล่ะโบฉันว่าไปทะเลก็ดีนะฉันไม่ได้ไปนานแล้วโอเคจ้ะฉันก็คิดว่าฉันอยากจะไปทะเลอยู่เหมือนกันว่าแต่ทำไมพวกเธอใส่ชุดสีนี้กันล่ะอ้าวทำไมเหรอเขาไม่ให้ใส่หรือยังไงเหรอโบพอดีว่าช่วงนี้เขาถวายความอาลัยแด่นายหลวงอยู่เขาไว้ใส่ชุดสีดำหรือสีขาวน่ะอ๋อจริงด้วยฉันลืมไปเลยเดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะฉันก็เหมือนกันเดี๋ยวเธอรอพวกเราแป๊บนึงนะเราขอกลับไปเปลี่ยนชุดก่อนโอเคจ้าโบบอกว่าเราต้องแต่งเสื้อสีดำหรือสีขาวงั้นเราแต่งสีดำดีกว่าเดี๋ยวจะเอาชุดนี้เหรอไม่เอาหรือว่าชุดนี้ดีชุดนี้ก็ได้นะใส่ได้พอดีเลยเดี๋ยวไปเจอโบกับมิ้นที่สวนดีกว่าฉันจะใส่เสื้อไหนดีนะเสื้อนี้ก็ไม่ใช่เสื้อนี้ก็ไม่ใช่เสื้อนี้ก็ไม่ใช่แต่มันก็ขาวเหมือนกันไม่เป็นไรอ่ะเอาเสื้ออื่นดีกว่าเสื้อนี้ก็ดีนะเสื้อนี้แหละโอเคจ้ะโบฉันแต่งตัวมาเสร็จแล้วจ้าฉันก็แต่งตัวมาเสร็จแล้วเหมือนกันจ้าทุกคนแต่งตัวเสร็จแล้วงั้นเราไปทะเลกันเถอะเย้ถึงทะเลแล้วดีใจจังฉันก็ดีใจเหมือนกันจ้าฉันก็ด้วยถ้านั้นเราไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำกันเถอะไปกันเลยเย้เราแต่งตัวเสร็จแล้วเราไปก่อนนะเย้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วเหมือนกันไปกันเลยลุยพวกเธอไปก่อนเลยจ้าเดี๋ยวฉันตามไปพอดีว่าฉันจะทาครีมกันแดดก่อนนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ช่องหนูหน้าใสก็อย่าลืมไปกดติดตามตรงนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งฟุ้งฟิ้งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะเย้